ผมขับรถชนคนตายครับเพราะผมกินเหล้าเมาในวันปีใหม่และผมไม่สามารถย้อนกลับไปแก้ไขอะไรได้อีกแล้วเรื่องราวนี้เกิดจากความประมาทขาดสติของผมเองผมไม่คิดว่าแค่เหล้าเพียงไม่กี่แก้วที่ผมดื่มเฉลิมฉลองกับเพื่อนๆในคืนก่อนวันสิ้นปีจะทำให้ผมต้องมาพบกับเหตุการณ์เช่นนี้สภาพร้านข้าวต้มข้างทางที่ได้รับความเสียหายและภาพคนเสียชีวิตทำให้ผมตาสว่างสั่งเมาในทันทีโดยผมมาตั้งสติได้จริงๆก็ตอนที่ตำรวจมาถึงที่เกิดเหตุครับเป็นตำรวจสอบสวนกลาง CIB และได้นำตัวผมไปที่โรงพักครับผมยอมรับกับคุณตำรวจตรงๆเลยครับว่าผมดื่มเหล้ามานั่นจึงทำให้ผมถูกแจ้งข้อกล่าวหาขับขี่รถในขณะเมาสุราจนเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายโดยคุณตำรวจบอกว่าโทษที่ผมต้องได้รับอาจจะต้องติดคุกถึง10ปีปรับสูงสุดถึง 200,000 บาทและถูกเพิกถอนใบอนุญาตขับขี่ผมก็ได้แต่ยอมรับในผลของการกระทำที่ผมทำและอยากขอโทษครอบครัวผู้เสียชีวิตครับสุดท้ายอยากบอกทุกคนครับว่าถึงจะกินเหล้าเพียงไม่กี่แก้วก็อย่าคิดว่าตัวเองขับรถไหวทางที่ดีดื่มไม่ขับนะครับ